ดูสิไปดูใกล้ๆเนี่ยไปดูเออกระต่ายของกระต่ายฮะอะไรนะเปลี่ยนไออาหารกระต่ายหนูไปให้อาหารกระต่ายเหรอนู่นต้องไปติดต่อตรงนู้นเปล่าแมวอยากให้แมวต้องไปเอาที่นู่นอ่ะเฮ้ยมีน้ำมูกอ่ะต้องนี่อาหารกระต่ายอ่ะอาหารกระต่ายอ่ะไม่นี่ตื่นมาเนี่ยที่อยู่ตรงบ่อเนี่ยตรงที่เดียวกับบ่อเป๊ะเลยเข้าใจป่ะคือเราไม่ได้ดิ้นออกมาจากบ่อนะ อ่ะแบ่งกันนะแบ่งกันแบ่งกันพี่แบ่งน้องด้วยนะให้แบ่งกิ้วมั่งพี่เอ้ยแบ่งน้องจิมพี่เอ้ยให้น้องบอกให้น้องกำบอกเอาปีกำทาดให้น้องนีเพื่อน้องนีบดินีเป็นไหมนีอย่างงี้เอาไปน้องเอาเนี่ยเฮ้ยไปดูหนู ดูพี่เอ๋ยให้เอาใหม่ดูนี่นะเชือกนี้ให้กิ้วคีบใหม่ให้กิ้วคีบใหม่เชือกตัวนี้มันกินจนกิ้วจะให้ตัวไหนพี่มาอยากให้อะไรอยากให้นมหมูพี่เอ๋ยให้